จ้าแนะนำเก่งเนาะลึกขอลงลงหน้าเจ็บแตนเจ็บตีนเลยโอ้กุ้งมันตัวใหญ่เนาะป้าบันหลอดมันหลอดอ่ะน้ำมันน่าจะขึ้นเหรอนี่ขึ้นดูก้าฮะไหนบุญขึ้นก่อนขึ้นเพราะว่าแต่หมูย่ามันอยู่ช่อมดูแต่ว่ามันเป็นดินอยู่เนาะถ้ามันปลิดมันขึ้นมาอยู่เจ้ามันจะหันก็เข้าก่อนถอยนะหลิงนี่ปะโคนั่งกินพิษเท่านี้กันนี่โอ้โหแม่ได้เขาโอ้โหแม่ไปแล้วนี่เขาล็อกเร็วเร็วไปนะฮะไปนะมันหวานนะปรากฏละโอ้ตัวนี้เหรอโอ้หมานครับหมานปรากฏถ่ายแล้วเดี๋ยวนี่เราปรากฏนี่ฮะเดี๋ยวใส่ในหันกันใส่ในหันก็เตะใส่ทั้งหมดหันกันเฮ้ยแกเอากันไหมไปลิมอุ๊บอับในหันโคตรเนาะมาใส่เบ็ดเล้าค่ะจะเข้าทางนี่โทษเดี๋ยวจะน้อยจะลุกยังไงดูทำไปลิม
ขึ้นไทยขึ้นมันนักแก้ผ่องฮะคอมเขาเป็นอย่างนี้เมื่อหมานกุ้งนะครับหมานปลาหมดดังอ่ะอุ๊ยปลาครับปลาลิมหลวงอ่ะเขาล่มดูตุ๊บว่ะแต่ว่าน้ำมันจะมีนะบนนี้เนาะเบ็ดมันปักฮะหลักมันปะน่าวิดแรงมาร้องพอบอกหน่อยนี่ถ้ามันขึ้นนักลำกุ้งกระจายเนาะไม่ได้ปรากฏแล้วแย่เลยครับเนี่ยกุ้งไม่เข้าน้ำมันขึ้นกุ้งมันกระจายครับกระจายไปทั่วต้องมาดักตอนน้ำขึ้นใหม่ๆจะเยอะเข้าหอยกันนะหอยมันหอยหน้านึงนะครับบ้านกระทอกล้มกัน ปลากุบกับหมดแล้วจ้ะ รู้เดี๋ยวมันได้4 5 6 3 2ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7ก็ครบแล้วดูกระวังครบแล้วครบแล้วเบ็ดมาใส่นี่กินดีพ่องก็คือถกใส่เบ็ดแม่ไปซื้อเบ็ดกองไปมัดดีวะ มันมาขึ้นน่ะปลาตะลิมบ่มไปนี่เรื่อยๆอีกไหนฮันดู
บุมนี่ที่ได้ขึ้นนะแม่นี่เบ็ดเก่า